วันนี้เกรซพาทุกคนมาเที่ยวอีกแล้วนะคะวันนี้เราอยู่กันที่เมืองสมุทรปราการวันนี้เกรซพามาเที่ยวที่หอชมเมืองของสมุทรปราการหอก็เหมือนกับทาวเวอร์เหมือนกับหอไอเฟลอย่างเงี้ยค่ะหอมองเห็นไหมคะในนี้มีพิพิธภัณฑ์เด็กแล้วก็หอสมุดแล้วก็มีศูนย์การเรียนรู้ต่างๆแล้วก็ที่สำคัญคือจุดชมวิวถ้าขึ้นไปถึงข้างบนสุดจะเห็นเมืองสมุทรปราการเดี๋ยวขึ้นไปดูกันไหมคะรอบข้างหอชมเมืองสมุทรปราการก็จะมีพวกไดโนเสาร์อย่างเงี้ยค่ะหลายๆพันเขามาตั้งโชว์ไว้ก็มีเด็กมาดูผู้ใหญ่มาดูแล้วก็ถ่ายรูปเซลฟี่กับมันเดี๋ยวลองไปจับตัวมันดูนะคะมันนุ่มๆอ่ะดูสิไม่แข็งเหมือนที่คิดนะคะต่อยได้เอาไว้ซ้อมมวยได้ลิฟต์จะหยุดแค่2ชั้นนะคะชั้นแรกที่หยุดคือชั้น23ชั้นนี้เป็นชั้นที่น่าสนใจเพราะว่าเป็นเหมือนกับศูนย์การเรียนรู้ของจังหวัดสมุทรปราการในนี้ก็จะมีบอกเล่าเรื่องราวของสมุทรปราการตั้งแต่ในสมัยอดีตถึงปัจจุบันนี่คือจุดชมวิวของเมืองสมุทรปราการค่ะสวยไหมคะที่เห็นอยู่ตรงนั้นนะคะแม่น้ำอะไรรู้ไหมแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นแม่น้ำหลักของประเทศไทยนะคะวิวสวยนะคะวันนี้อากาศโปร่งใสมองออกไปตรงนั้นเห็นไหมมี BTS ด้วยค่ะถ้ามีใครเบื่ออยู่ที่บ้านไม่รู้จะไปเที่ยวไหนดีก็อย่าลืมมาหอชมเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะคะเป็นอีกที่หนึ่งที่ไม่ควรพลาด